คุณเคยถูกคนที่ไว้ใจที่สุดหักหลังในวันที่คุณอ่อนแอที่สุดไหม วันนี้เราจะไปดูจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ความแค้น100 ปี ระหว่างสองมหาอำนาจ ฉินและจิ้น เมื่อความตายของยอดคนอย่างจิ้นเหวินกงกลายเป็นโอกาสให้เพื่อนรักอย่างฉินมู่กงสั่งเคลื่อนพลลอบบุกทำลายพันธมิตรจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมเลือดที่ช่องเขาเหยาโดย Timeless Epic ทอดรหัสมหากาพย์ EP 11 แค้นมิตรทรยศยุทธการช่องเขาเหยาเมื่อฉินหักหลังจิ้นจนกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตข้ามศตวรรษท่านผู้ฟังครับสายลมหนาวเหน็บพัดโหมกระหน่ำผ่านแนวกำแพงเมืองหลวงเจียงแห่งแคว้นจิ้นท้องฟ้าที่เคยสดใสเกลื่อนกลาดไปด้วยเมฆดำทะมึนที่ลอยต่ำราวกับจะกดทับแผ่นดินให้แหลกสลายบรรยากาศภายในเมืองหลวงที่เคยคึกคักและเต็มไปด้วยเสียงสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของเจ้าธิราชบัดนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดที่น่าขนลุกจะมีก็เพียงเสียงสะอื้นให้และเสียงคร่ำครวญที่เล็ดลอดออกมาจากทุกหลังคาเรือนไม่เว้นแม้แต่ในพระราชวังอันโออาที่บัดนี้ถูกประดับประดาไปด้วยผ้าดิบสีขาวโพลนไปทั่วทุกหนแห่งพยัคฆ์ชราแห่งแดนเหนือผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยตกอับต้องเร่ร่อนพเนจรไปทั่วแผ่นดินนานถึง19 ปีผู้ซึ่งเคยก้มหน้ากลืนกินก้อนดินเพื่อประทังชีวิตและผู้ซึ่งเคยก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจด้วยการบดขยี้กองทัพแคว้นฉู่ที่สมรภูมิเฉิงผู่ จิ้นเหวินกงยอดกษัตริย์ผู้เป็นดั่งเสาหลักของแผ่นดินจงหยวนได้ทอดทิ้งสังขารและหลับตาลงอย่างสงบแล้วครับท่านผู้ฟังร่างที่ไร้วิญญาณของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ถูกบรรจุลงในโลงไม้หอมชั้นดีประดิษฐานอยู่กลางท้องพระโรงแสงเทียนสลัวสะท้อนใบหน้าของเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่และแม่ทัพในกองที่คุกเข่าอยู่รายรอบทุกคนต่างก้มหน้าหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยรักอย่างสุดซึ้งเจ้าชุยหูเหยียนและยอดกุนซืออีกหลายคนที่เคยร่วมเป็นร่วมตายผ่านความหิวโหยและคมดาบมาด้วยกันบัดนี้ต้องมาสูญเสียเจ้านายผู้เป็นดั่งดวงตะวันในชีวิตของพวกเขาไปอย่างไม่มีวันกลับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของจิ้นเหวินกงยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำแต่ความจริงอันโหดร้ายคือแผ่นดินจิ้นเวลานี้ได้สูญเสียร่มโพร่มไทรที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วอำนาจในยุคชุนชิวนั้นช่างเปราะบางเหลือเกินครับเมื่อผู้นำที่ทรงบารมีสิ้นลมหายใจศูนย์กลางแห่งอำนาจก็จะเกิดสภาวะสุญญากาศในทันทีองค์ชายรัชทายาทที่ก้าวขึ้นมาสืบทอดบัลลังก์ในนามจิ้นเสียงกงแม้จะเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถแต่ก็ยังไร้ซึ่งบารมีและประสบการณ์ในการปกครองแว่นแคว้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแคว้นจิ้นทั้งแคว้นต้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์ที่ยาวนานกองทัพที่เคยเกรียงไกรต้องเก็บซ่อนสตราวุธและงดเว้นการทำสงครามตามจารีตประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างเคร่งครัดแต่ท่านผู้ฟังครับในขณะที่แคว้นจิ้นกำลังจมดิ่งอยู่กับกองน้ำตาและความโศกเศร้าข้ามเทือกเขาสูงชันไปทางทิศตะวันตกณดินแดนที่ห่างไกลและทุรกันดารแว่นแคว้นที่ถูกชาวจงหยวนตราหน้าว่าเป็นเพียงพวกคนเถื่อนไร้อารยธรรมกลับกำลังมีไฟแห่งความทะเยอทะยานดวงใหญ่ลุกโชนขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิดไฟดวงนั้นถูกจุดขึ้นในท้องพระโรงของแคว้นฉินภายใต้การนำของบุรุษผู้มีความอดทนและเล่ห์เหลี่ยมลึกล้ำที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ฉินมู่กงฉินมู่กงกษัตริย์แห่งแคว้นฉินประทับยืนอยู่หน้าแผ่นที่หนังเสือขนาดมหึมาที่กางแผ่อยู่บนผนังห้องดวงตาของพระองค์ที่เคยแซงทำเป็นอบอุ่นและเป็นมิตรบัดนี้ทอประกายวาววับราวกับหมาป่าที่จ้องมองเห็นเหยื่ออันโอชะเมื่อม้าเร็วส่งข่าวการสวรรคตของจิ้นเหวินกงมาถึงพระกันแทนที่ฉินมู่กงจะหลั่งน้ำตาให้กับอดีตพันธมิตรและลูกเขยที่พระองค์เคยส่งทัพไปช่วยชิงบัลลังก์พระองค์กลับเสยะยิ้มที่มุมปากอย่างเยือกเย็นในใจของฉินมู่กงนั้นเต็มไปด้วยความอัดอั้นตันใจมาเป็นเวลานานนับทศวรรษครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับพระองค์คือผู้ที่คอยสนับสนุนจิ้นเหวินกงมาตั้งแต่ต้นยอมยกลูกสาวให้ยอมส่งกองทัพชั้นยอดไปช่วยปราบกบฏทั้งหมดนี้ก็เพื่อหวังจะใช้แคว้นจิ้นเป็นสะพานทอดนำกองทัพฉินเข้าสู่การชิงความเป็นใหญ่ในภาคกลางแต่จิ้นเหวินกงกลับเก่งกาจและทรงบารมีเกินไปพยัคฆ์แดนเหนือตัวนี้ได้ปิดตายเส้นทางของแคว้นฉินจนหมดสิ้น
ฉินมู่กงต้องทนเก็บซ่อนเขี้ยวเล็บต้องยอมก้มหัวให้กับการเป็นเจ้าธิราชของจิ้นเหวินกงและต้องทนดูแคว้นจิ้นกอบโกยความยิ่งใหญ่ไปแต่เพียงผู้เดียวแต่บัดนี้ภูเขาลูกใหญ่ที่ขวางทางอยู่ได้พังทลายลงแล้วพยัคฆ์ชราสิ้นลมหายใจเหลือเพียงลูกเสือตัวน้อยที่เพิ่งจะหย่านมฉินมู่กงเชื่อมั่นสุดหัวใจว่าสวรรค์ได้เปิดประตูแห่งโอกาสที่กว้างที่สุดให้กับแคว้นฉินแล้วนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะนำพากองทัพทมิฬแห่งตะวันตกบุกทะลวงเข้าสู่แผ่นดินจงหยวนและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นเจ้าธิราชองค์ต่อไปและราวกับชะตาฟ้าได้ลิขิตเอาไว้ในขณะที่ไฟแห่งความทะเยอทะยานกำลังลุกโชนม้าเร็วอีกนายหนึ่งก็ควบตะบึงฝ่าความมืดนำม้วนไม้ไผ่ที่ประทับตราลับสุดยอดมาถวายถึงมือฉินมู่กงม้วนไม้ไผ่นี้ส่งตรงมาจากกลุ่มขุนพลแคว้นฉินที่นำโดยชีจือซึ่งถูกส่งไปประจำการอยู่ในแคว้นเจิ้งตั้งแต่คราวที่ฉินและจิ้นร่วมกันล้อมเมืองเจิ้งเมื่อหลายปีก่อนท่านผู้ฟังยังจำได้ไหมครับในศึกครั้งนั้นแคว้นเจิ้งแอบลอบเจรจาลับกับแคว้นฉินขอให้ฉินถอนทัพโดยแลกกับการยอมสวามิภักดิ์และยินยอมให้กองทหารฉินกลุ่มหนึ่งเข้ามาประจำการรักษาการอยู่ที่ประตูเมืองด้านทิศเหนือของเมืองหลวงแคว้นเจิ้งในสายตาของชาวเมืองเจิ้งทหารฉินกลุ่มนี้คือพันธมิตรที่มาช่วยปกป้องเมืองแต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาคือไส้ศึกที่ฉินมู่กงจงใจฝังเอาไว้ในหัวใจของศัตรูรอคอยเวลาที่จะทำลายล้างจากภายในข้อความในม้วนไม้ไผ่ที่ฉีจือส่งมานั้นสั้นกระชับแต่กลับสั่นสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจของฉินมู่กงเนื้อความระบุว่าบัดนี้ประตูเมืองทิศเหนือของแคว้นเจิ้งอยู่ในกำมือของพวกเราอย่างเบ็ดเสร็จกุญแจเมืองและรหัสผ่านล้วนถูกควบคุมไว้หมดสิ้นหากต้าหวางทรงกรีธาทัพใหญ่ลอบเดินทัพมาในยามวิกาลพวกเราจะเปิดประตูเมืองต้อนรับแคว้นเจิ้งที่มั่งคั่งและเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของภาคกลางจะตกเป็นของแคว้นฉินภายในชั่วข้ามคืนโดยแทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อทหารแม้แต่หยดเดียวเมื่อฉินมู่กงอ่านข้อความจบพระองค์ก็ระเบิดเสียงหัวเราะดังกังวานไปทั่วท้องพระโรงเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความสะใจและหลงระเริงในอำนาจพระองค์มองเห็นภาพกองทัพฉินเหยียบย่ำเมืองเจิ้งมองเห็นทรัพย์สมบัติมหาศาลที่จะไหลเข้าสู่ท้องพระคลังและมองเห็นตำแหน่งเจ้าธิราชที่กำลังลอยมาอยู่ตรงหน้าแคว้นเจิ้งคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดหากแคว้นฉินยึดครองได้ก็เท่ากับเป็นการตอกกลิ่มลงกลางแผ่นดินจงหยวนแว่นแคว้นอื่นๆจะต้องพากันหวาดผวาและเสียโรราบต่ออำนาจของฉินอย่างแน่นอนแต่ทว่าเส้นทางสู่ความรุ่งโรจน์นี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับท่านผู้ฟังเพราะการที่กองทัพแคว้นฉินจะเดินทางไปถึงแคว้นเจิ้งได้นั้นพวกเขาต้องเดินทัพเป็นระยะทางยาวไกลนับพันลี้และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาจะต้องเดินทัพผ่านดินแดนของแคว้นจิ้นซึ่งเป็นแคว้นที่กำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์โดยจะต้องข้ามช่องเขาที่สลับซับซ้อนและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในแผ่นดินจีนนั่นคือช่องเขาเหยาตามกฎจารีตประเพณีของยุคชุนชิวการยกกองทัพล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนของแคว้นที่กำลังจัดงานศพถือเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนไร้ซึ่งศีลธรรมและเป็นการหยามเกียรติผู้ตายอย่างร้ายแรงที่สุดมันคือการทำลายความเชื่อใจและฉีกสัญญาสันติภาพที่เคยให้ไว้ต่อกันอย่างย่อยยับแต่สำหรับฉินมู่กงในเวลานี้ศีลธรรมและคำสัญญาเป็นเพียงแค่ลมปากที่ไร้ค่าพระองค์ปล่อยให้อีโก้และความโลภเขาครอบงำสติปัญญาจนหมดสิ้นพระองค์มองเห็นแต่เพียงผลประโยชน์มหาศาลที่จะได้รับโดยละเลยที่จะมองเห็นอันตรายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดฉินมู่กงประเมินสถานการณ์ด้วยความประมาทพระองค์เชื่อว่าแคว้นจิ้นที่เพิ่งสูญเสียผู้นำย่อมต้องวุ่นวายอยู่กับการจัดพิธีศพและการแย่งชิงอำนาจภายในกษัตริย์องค์ใหม่ก็ยังเด็กและอ่อนแอคงไม่มีความกล้าหาญพอที่จะสั่งเคลื่อนทัพออกมาต่อกรกับมหาอำนาจอย่างแคว้นฉินยิ่งไปกว่านั้นแคว้นจิ้นยังเป็นหนี้บุญคุณแคว้นฉินอย่างมหาศาลพวกเขาคงไม่กล้าเนรคุณและขัดขวางการเดินทัพในครั้งนี้อย่างแน่นอนแ
ความคิดที่เข้าข้างตนเองและประเมินศัตรูต่ำเกินไปกำลังจะนำพากองทัพแคว้นฉินไปสู่หายนะที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ครับท่ามกลางความมืดมิดของรัตติการฉินมู่กงได้ออกราชโองการลับสั่งให้ระดมพลทหารม้าศึกและทหารราบชั้นยอดจำนวนมหาศาลเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทัพแบบสายฟ้าแลบพระองค์ทรงแต่งตั้งให้ขุนพลหนุ่มที่กระหายสงคราม3 นายเป็นแม่ทัพคุมกำลังหลักมุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่แคว้นเจิ้งโดยหารู้ไม่ว่าการตัดสินใจที่เกิดจากการหักหลังมิตรแท้ในครั้งนี้กำลังจะปลุกสายเลือดนักรบของชาวแคว้นจิ้นให้ลุกโชนขึ้นมาด้วยความแค้นที่ไม่มีวันดับลงได้เลยท่านผู้ฟังครับในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติมีสัจธรรมข้อหนึ่งที่มักจะเกิดซ้ำรอยอยู่เสมอนั่นคือความพินาศของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มักไม่ได้เกิดจากศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เกิดจากความอหังการของผู้นำที่ปฏิเสธจะรับฟังเสียงเตือนของคนที่มีสติปัญญาครับเมื่อฉินมู่กงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะฉวยโอกาสลอบโจมตีแคว้นเจิ้งพระองค์ได้เรียกประชุมขุนนางระดับสูงเป็นการลับในยามวิกาลท้องพระโรงของแคว้นฉินในค่ำคืนนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของไฟสงครามและความทะเยอทะยานที่กำลังจะปะทุขึ้นฉินมู่กงประกาศราชองค์การเตรียมจัดทัพใหญ่โดยมอบหมายให้3 ขุนพลหนุ่มสายเลือดใหม่เป็นผู้นำทัพได้แก่เมิ่งหมิงซื่อซีฉี่สู้และไปอีปิงบรรดาขุนพลหนุ่มเหล่านี้ล้วนเป็นคนเก่งกาจและกระหายที่จะสร้างขุนงานพวกเขาก้าวออกมาคุกเข่ารับราชองค์การด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความฮึกเหิมในใจของพวกเขาคิดถึงว่าการลอบบุกแคว้นเจิ้งในครั้งนี้จะเป็นก้าวแรกที่ทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาดังกระฉ่อนไปทั่วแผ่นดินจงหยวนแต่ทว่าท่ามกลางความตื่นเต้นและเสียงโห่ร้องยินดีของเหล่าขุนพลหนุ่มกลับมีร่างของชายชรา2 คนก้าวเดินออกมาจากแถวขุนนางด้วยท่าทีที่สั่นเทาใบหน้าของพวกเขาที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการเวลาบัดนี้ซีดเผือดและเต็มไปด้วยความหวาดวิตกอย่างเห็นได้ชัดชายชราทั้งสองนี้ไม่ใช่ขุนนางธรรมดาครับแต่พวกเขาคือเสาหลักแห่งสติปัญญาของแคว้นฉินคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดของฉินมู่กงมาตลอดหลาย10 ปีพวกเขาคือไปหลี่ซีผู้ที่ฉินมู่กงเคยใช้หนังแกะ5 ผืนแลกตัวมาและเจี้ยนซูยอดกุนซือผู้มองการไกลไปหลี่ซีสุดตัวลงคุกเข่าเบื้องหน้าพระพักของฉินมู่กงเสียงของชายชราแหบพร่าแต่กลับดังกังวานไปทั่วท้องพระโรงเขากราบทูลด้วยความร้อนรนว่าต้าหวางขอพระองค์โปรดทบทวนแผนการนี้ด้วยเถิดพะยะค่ะการส่งกองทัพขนาดใหญ่เดินทางไกลนับพันลี้เพื่อไปลอบโจมตีแคว้นเจิ้งนั้นเป็นการฝืนกฎของพิชัยสงครามอย่างร้ายแรงที่สุดกองทัพที่ต้องเดินรอนแรมข้ามภูเขาและแม่น้ำนับไม่ถ้วนย่อมต้องเหนื่อยล้าและสูญเสียขวัญกำลังใจไปตลอดทางเมื่อไปถึงหน้ากำแพงเมืองเจิ้งทหารของเราจะเหลือเรี่ยวแรงสักกี่มากน้อยที่จะปีนกำแพงเมืองเล่ายิ่งไปกว่านั้นไปหลี่ซียังชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของยุทธการนี้นั่นคือความลับไม่มีในโลกครับเขาอธิบายว่าการเคลื่อนทัพหลักหมื่นคนรถม้าศึกนับพันคันฝุ่นควันจากการเดินทัพย่อมลอยฟุ้งไปถึงสวงสวรรค์เสียงเกือกม้าย่อมดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดินจะเป็นไปได้อย่างไรที่แคว้นเจิ้งจะไม่ได้กลิ่นอายของสงครามหากพวกเขาเตรียมการป้องกันเอาไว้ล่วงหน้ากองทัพฉินที่เหนื่อยล้าก็จะกลายเป็นเพียงฝูงแกะที่เดินเข้าไปในดงหมาป่าเท่านั้นฉินมู่กงนั่งฟังคำทัดทานด้วยใบหน้าที่ตึงเครียดพระองค์เริ่มแสดงความไม่พอใจที่ถูกขัดคอแต่ก่อนที่พระองค์จะทันได้ตรัสสิ่งใดเจี้ยนซูกุนซือชราอีกคนหนึ่งก็รีบคลานเข่าเข้ามาสมทบน้ำตาของลูกผู้ชายผู้ผ่านโลกมามากไหลรินอาบร่องแก้มเจี้ยนซูกราบทูลด้วยเสียงที่สั่นสะท้านว่าต้าหวางสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ระยะทางหรือการเตรียมพร้อมของแคว้นเจิ้งหรอกพะยะค่ะแต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือการที่เราต้องเดินทัพพาดผ่านใจกลางดินแดนของแคว้นจิ้นต่างหาก
ท่านผู้ฟังครับเจี้ยนซูมองเห็นกระดานการเมืองทะลุปรุโปร่งยิ่งกว่าใครเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนยิ่งกว่าใยแมงมุมเจี้ยนซูอธิบายความจริงที่ชวนให้ขนลุกว่าบัดนี้แคว้นจิ้นกำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ให้กับการจากไปของจิ้นเหวินกงตามจารีตประเพณีการยกกองทัพพร้อมสตราวุธเข้าไปในแผ่นดินที่กำลังมีงานศพถือเป็นการลบหลู่เกียรติยศกันอย่างรุนแรงที่สุดมันคือการประกาศตัวเป็นศัตรูที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้เจี้ยนซูทุบกำปั้นลงบนพื้นหินอ่อนพร้อมกับเตือนสติว่าต้าหวางทรงคิดจริงๆหรือพะยะค่ะว่าแคว้นจิ้นจะยอมปล่อยให้กองทัพของเราเดินผ่านไปมาได้อย่างสะดวกสบายแม้จิ้นเหวินกงจะสิ้นบุญไปแล้วแต่ขุนนางระดับหัวกะทิอย่างหูเหยียนเจ้าชุยและแม่ทัพในกองที่เจนจบการศึกจากสมรภูมิเฉิงผู่ล้วนแต่ยังมีชีวิตอยู่พวกเขาคือพยัคฆ์ร้ายที่กำลังหลับไหลหากกองทัพฉินเดินทัพล่วงล้ำเข้าไปก็เท่ากับเป็นการเอาไม้ไปแย่รังแตนแคว้นจิ้นจะต้องฉวยโอกาสนี้ซุ่มโจมตีและบดขยี้กองทัพของเราจนไม่เหลือซากอย่างแน่นอนขอต้าหวางโปรดระงับการเดินทัพครั้งนี้เถิดเพื่อเห็นแก่ชีวิตของทหารแคว้นฉินนับหมื่นคนคำเตือนของกุนซือชราทั้งสองนั้นช่างเฉียบคมและแม่นยำราวกับตาเห็นอนาคตครับมันคือบทวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะคิดได้แต่ทว่าในห้วงเวลาที่ความโลภและอีโก้เขาครอบงำจิตใจของผู้นำสติปัญญาก็เปรียบเสมือนแสงหิ่งห้อยที่ไม่อาจสู้กับพายุที่บ้าคลั่งได้ชินมู่กงลุกขึ้นยืนตระหง่านดวงตาของพระองค์วาวโรจน์ไปด้วยความโกรธกริ้วพระองค์ชี้หน้ากุนซือชราทั้งสองแล้วตวาดลั่นท้องพระโรงว่าหุบปากเสียทีพวกคนแก่ขี้ขลาดพวกท่านอายุมากแล้วเลือดในกายคงเย็นเฉียบจนหมดความกล้าหาญไปแล้วกระมังพวกท่านเอาแต่นั่งหวาดกลัวเงาของแคว้นจิ้นมาทั้งชีวิตข้าอุตส่าห์อดทนรอคอยมานานนับ10 ปีจนกระทั่งจิ้นเหวินกงตายไปนี่คือโอกาสเดียวที่สวรรค์ประทานมาให้ข้าหากข้าไม่ลงมือตอนนี้แคว้นฉินก็คงต้องเป็นลูกไล่ของพวกจงหยวนไปตลอดกาลชินมู่กงสะบัดชายแขนเสื้อด้วยความรำคาญใจพระองค์หันไปสั่งการเหล่าขุนพลหนุ่มว่าไม่ต้องไปฟังคำเพ้อเจ้อของคนแก่ที่กำลังจะลงโลงพวกเจ้าจงเร่งไปจัดเตรียมกองทัพและเสบียงอาหารให้พร้อมเราจะเคลื่อนพลในอีกไม่กี่วันข้างหน้าใครที่กล้าพูดจาบั่นทอนขวัญกำลังใจทหารอีกข้าจะสั่งประหารให้สิ้นเมื่อกษัตริย์ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดด้วยอารมณ์และอำนาจบาดใหญ่ท้องพระโรงก็ตกอยู่ในความเงียบงันไปหลี่ซีและเจี้ยนซูได้แต่มองหน้ากันด้วยความสิ้นหวังพวกเขารู้ดีว่าคำสั่งประหารชีวิตทหารแคว้นฉินนับหมื่นคนได้ถูกลงนามโดยกษัตริย์ของพวกเขาเองแล้วรุ่งอรุณแห่งวันออกเดินทางมาถึงครับท่านผู้ฟังบรรยากาศที่ประตูเมืองทิศตะวันออกของแคว้นฉินเต็มไปด้วยความคึกคักและเสียงโห่ร้องยินดีของเหล่าทหารที่กำลังจะออกไปสร้างชื่อเสียงรถม้าศึกนับพันคันเรียงรายอย่างเป็นระเบียบธงรบสีดำอันเป็นสัญลักษณ์ของแคว้นฉินโบกสะบัดไปตามสายลมหนาวแม่ทัพหนุ่มทั้ง3เมิ่งหมิงซื่อซีฉีสู้และไปอีปิงสวมชุดเกราะที่ขัดเกลาจนเป็นมันปราบนั่งอยู่บนราชรถด้วยท่วงท่าที่สง่าผ่าเผยพวกเขายิ้มแย้มและโบกมือให้กับประชาชนที่มาส่งเสด็จโดยไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางไปสู่ลานประหารที่โหดเหี้ยมที่สุดแต่ท่ามกลางความยินดีเหล่านั้นมีเงาร่างของคน2 คนที่ทำให้บรรยากาศดูหดหู่ลงอย่างประหลาดครับไปหลี่ซีและเจี้ยนซูยอดกุนซือวัยชราได้พยุงสังขารของตนเองมายืนรออยู่ที่ริมถนนนอกประตูเมืองพวกเขาไม่ได้มาเพื่ออวยพรหรือมาร่วมแสดงความยินดีแต่พวกเขามาเพื่อร้องไห้ไว้อาลัยให้กับกองทัพที่กำลังจะเดินเข้าสู่ปากมัจจุราชภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้ทหารหลายคนต้องชะงักงันชายชราผู้เป็นที่เคารพรักของคนทั้งแคว้นกำลังยืนกอดคอกันร้องไห้โห่ราวกับเด็กน้อยน้ำตาของพวกเขาไหลรินลงมาอาบแก้มร่วงหล่นลงบนผืนดินที่เย็นเยียบเสียงสะอื้นไห้ของพวกเขาแฝงไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังอย่างสุดซึ้งแม่ทัพเมิ่งหมิงซื่อซึ่งเป็นบุตรชายแท้ๆของไปหลี่ซีและแม่ทัพไปอีปิงซึ่งเป็นบุตรชายของเจี้ยนซู
เห็นบิดาของตนเองมายืนร้องไห้ขวางทางทัพเช่นนั้นก็รู้สึกอับอายขายหน้าลูกน้องเป็นอย่างมากพวกเขารีบกระโดดลงจากรถม้าศึกเดินเข้าไปหาบิดาด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงเมื่องหนิงซื่อเอ่ยปากตำหนิบิดาของตนว่าท่านพ่อท่านทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรกองทัพกำลังจะออกศึกเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้แคว้นฉินท่านกลับมาร้องไห้ฟูมฟายเช่นนี้เป็นการแช่งชักหักกระดูกและบั่นทอนขวัญกำลังใจของกองทัพชัดๆท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าคือแม่ทัพที่ฝ่าบาททรงไว้วางใจพระทัยที่สุดไปหลี่ซีมองหน้าบุตรชายด้วยสายตาที่พร่ามัวไปด้วยหยาดน้ำตาเขายกมืออันสั่นเทาขึ้นลูบใบหน้าของลูกชายที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งชายชราสะอื้นให้และกล่าวว่าลูกเอ๋ยพ่อไม่ได้ร้องไห้เพราะกลัวพวกเจ้าจะแพ้ศึกหรอกแต่พ่อร้องไห้เพราะพ่อรู้ดีว่าพ่อจะไม่มีวันได้เห็นหน้าพวกเจ้าอีกแล้วกองทัพที่ฝืนลิขิตสวรรค์และละทิ้งคุณธรรมย่อมไม่มีวันได้เดินกลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนพ่อขอให้เจ้าจงรักษาตัวให้ดีหากเกิดอันตรายใดขึ้นจงนึกถึงคำเตือนของพ่อในวันนี้แต่คำพูดที่สร้างความขนลุกและกลายเป็นตำนานแห่งการพยากรณ์ที่แม่นยำที่สุดหลุดออกมาจากปากของเจี้ยนสู่ครับท่านผู้ฟังเจี้ยนซูเดินเข้าไปจับแขนของไปอีปิงผู้เป็นบุตรชายเขากำชับแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อของลูกชายดวงตาของกุนซือชราเบิกกว้างและจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของลูกชายเจี้ยนซูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่ดังกังวานไปถึงขั้วหัวใจของผู้ที่ได้ยินว่าลูกเอ๋ยพ่อคำนวณระยะทางและภูมิประเทศของการเดินทัพในครั้งนี้อย่างละเอียดแล้วกองทัพของพวกเจ้าจะต้องเดินทัพผ่านดินแดนของแคว้นจิ้นและจุดที่อันตรายที่สุดที่พวกเจ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือช่องเขาเหยาช่องเขาแห่งนั้นมีลักษณะเป็นหุบเขาลึกและแคบขนาบด้วยหน้าผาสูงชันเป็นภูมิประเทศที่เหมาะแก่การซุ่มโจมตีที่สุดในแผ่นดินพ่อกล้าเอาชีวิตของพ่อเป็นเดิมพันเลยว่ากองทัพแคว้นจิ้นจะต้องจัดเตรียมกำลังพลและซุ่มรอพวกเจ้าอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนลูกเอ๋ยพ่อแก่มากแล้วพ่อคงอยู่ไม่ถึงวันที่เจ้าจะกลับมาแต่จงจำคำของพ่อไว้ให้ดีเมื่อทัพของพวกเจ้าไปถึงช่องเขาเหยาขอให้เจ้าจงเตรียมใจเอาไว้พ่อจะนำผ้าขาวไปรอห่อกระดูกของพวกเจ้าที่ใต้หน้าผาแห่งนั้นคำสาปแช่งที่หลุดออกมาจากปากของผู้เป็นบิดาทำให้แม่ทัพหนุ่มทั้งสองโกรธจนเลือดขึ้นหน้าพวกเขาสะบัดมือบิดาออกอย่างแรงเมิ่งหมิงซื่อตะโกนด่าทอว่าท่านมันคนแก่เสียสติพวกเราจะนำชัยชนะและทรัพย์สมบัติกลับมาให้ท่านดูท่านจงรอดูวันที่พวกเรากลายเป็นยอดขุนพลอันดับหนึ่งของแผ่นดินเถิดพูดจบขุนพลหนุ่มทั้งสามก็หันหลังกลับก้าวขึ้นรถม้าศึกอย่างสง่างามและสั่งให้ทหารเป่าแตรเขาสัตว์เพื่อเคลื่อนขบวนทัพต่อไปกองทัพฉินนับหมื่นคนเริ่มออกเดินทัพทิ้งร่างของชายชรา2 คนที่ยังคงยืนร้องไห้และมองตามฝุ่นควันที่ค่อยๆจางหายไปในความมืดการเดินทัพที่เต็มไปด้วยความอหังการและความประมาทได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟังกองทัพฉินกำลังมุ่งหน้าสู่แคว้นเจิ้งโดยไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขากำลังเดินตามเส้นทางแห่งความตายที่กุนซือชราได้วาดเอาไว้ให้ทุกประการและเมื่อข่าวการละเมิดพรมแดนนี้ลอยไปถึงหูของกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแคว้นจิ้นความโกรธแค้นจากการถูกมิตรทรยศจะเปลี่ยนแคว้นจิ้นที่กำลังอยู่ในความโศกเศร้าให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่เหี้ยมโหดที่สุดในยุคชุนชิวเส้นทางสายพันลี้ที่ทอดตัวยาวไปสู่แคว้นเจิ้งจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและกลลวงอะไรบ้างแผนการลอบโจมตีของฉินมู่กงจะบรรลุผลหรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดในพาร์ทต่อไปครับท่านผู้ฟังครับหลายท่านที่ได้ยินชื่อตอนในพาร์ทนี้อาจจะเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจและสงสัยว่าในยุคชุนชิวเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนมีอาชีพนางพยาบาลเกิดขึ้นแล้วหรือคำตอบคือยังไม่มีหรอกครับแต่คำว่านางพยาบาลจอมเจ้าเล่ห์ในที่นี้เป็นคำเปรียบเปรยที่ทรงพลังที่สุดถึงบุรุษผู้หนึ่งที่ไม่ได้เป็นแม่ทัพไม่ได้เป็นกษัตริย์และไม่ได้มีกองทหารในมือแม้แต่คนเดียว
เขาเป็นเพียงพ่อค้าวานิชธรรมดาแต่กลับสามารถใช้วาทศิลป์และจิตวิทยาเข้าปลอบประโลมและฉีดยาชาลวงตากองทัพศัตรูนับหมื่นคนให้หลงเชื่อและถอยทัพกลับไปได้อย่างปาฏิหาริย์ราวกับนางพยาบาลที่หลอกล่อคนไข้ให้ตายใจครับ บุรุษผู้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ด้วยสติปัญญาผู้นี้มีนามว่าเสียนเก่าครับ เรื่องราวสุดระทึกนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกองทัพทมิฬแห่งแคว้นฉินภายใต้การนำของสามขุนพลหนุ่มเมิ่งหมิงซื่อซี่ฉีซู่และไปอีปิงได้เคลื่อนพลออกจากมาตุภูมิมุ่งหน้าลงตะวันออกเพื่อหวังจะลอบโจมตีแคว้นเจิ้งตามราชองค์การของฉินมู่กงการเดินทัพในครั้งนี้กินเวลายาวนานและยากลำบากแสนสาหัสครับท่านผู้ฟังกองทัพฉินต้องรอนแรมผ่านภูเขาสูงชันข้ามแม่น้ำที่เย็นเฉียบและต้องลอบเดินทัพในยามวิกาลเพื่อหลบซ่อนสายตาจากทหารยามของแคว้นจิ้นพวกเขาต้องฝ่าด่านช่องเขาเหยาที่สลับซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวมาด้วยความหวาดระแวงแต่เมื่อผ่านพ้นดินแดนของแคว้นจิ้นมาได้โดยไม่มีการปะทะขุนพลหนุ่มทั้งสามก็เริ่มย่ามใจพวกเขาหัวเราะเยาะคำเตือนของบิดาตนเองและเชื่อมั่นว่าแผนการลับสุดยอดนี้ไม่มีใครในใต้ล่าล่วงรู้ได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าความลับไม่มีในโลกครับโดยเฉพาะในยุคที่การข่าวคืออาวุธที่อันตรายที่สุดในขณะที่กองทัพฉินกำลังเร่งฝีเท้าเข้าใกล้พรมแดนของแคว้นเจิ้งเข้าไปทุกทีนั่นเองที่บริเวณชายแดนซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างแคว้นเจิ้งและแคว้นเล็กๆอย่างแคว้นหวาพ่อค้าต้อนวัวชาวแคว้นเจิ้งนามว่าเสียนเก่ากำลังนำขบวนคาราวานสินค้าและฝูงวัวเนื้อมันย่องจำนวนหลายสิบตัวมุ่งหน้าไปเร่ขายในตลาดต่างแคว้นเสียนเก่าเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปทั่วแผ่นดินเขามีสายตาที่เฉียบแหลมและหูตาที่กว้างไกลกว่าคนทั่วไปเช้าตรู่วันนั้นขณะที่เสียนเก่ากำลังนั่งพักดื่มน้ำอยู่ที่เนินเขาสังเกตเห็นความผิดปกติที่เส้นขอบฟ้าครับนกป่าแตกตื่นบินว่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าฝุ่นควันสีน้ำตาลขุ่นมัวลอยคลุ้งขึ้นมาบดบังแสงอาทิตย์ยามเช้าและเมื่อเขาเพ่งมองให้ดีเขาก็เห็นธงรบสีดำทะมึนและขบวนรถม้าศึกที่ยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตากำลังเคลื่อนตัวตรงดิ่งมาทางแคว้นเจิ้งอย่างเงียบเชียบและรวดเร็วด้วยสัญชาตญาณของคนที่เดินทางมาทั้งชีวิตเสียนเการู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่กองทัพที่เดินทางมาเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีอย่างแน่นอนการเดินทัพแบบปกปิดร่องรอยและเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตเช่นนี้คือการลอบโจมตีแบบสายฟ้าแลบและเป้าหมายของพวกมันก็คือมาตุภูมิของเขาเองแคว้นเจิ้งกำลังตกอยู่ในอันตรายขั้นสูงสุดครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของเสียนเกาในวินาทีนั้นดูสิครับเขาเป็นแค่พ่อค้าธรรมดาคนหนึ่งหากเขาเลือกที่จะทิ้งฝูงบัวแล้ววิ่งหนีเอาชีวิตรอดก็ไม่มีใครตำหนิเขาได้หรือหากเขาเลือกที่จะขี่ม้าเร็วกลับไปแจ้งข่าวที่เมืองหลวงแคว้นเจิ้งกว่าเขาจะเดินทางไปถึงและกว่าแคว้นเจิ้งจะระดมพลจัดเตรียมการป้องกันได้สำเร็จกองทัพฉินก็คงบุกทะลวงทำลายประตูเมืองไปเรียบร้อยแล้วเวลานั้นกระชั้นชิดเกินกว่าจะแก้ไขด้วยวิธีปกติได้เสียนเกาหลับตาลงรวบรวมสติท่ามกลางวิกฤตที่ชี้เป็นชี้ตายแผ่นดินเกิดพ่อค้าผู้นี้ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่กล้าหาญและบ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์เขาเลือกที่จะไม่หนีแต่เขาจะเดินหน้าเข้าหากองทัพมัจจุราชด้วยตัวของเขาเองเสียนเกาสั่งให้ลูกจ้างในขบวนคาราวานคนหนึ่งขี่ม้าฝีเท้าดีที่สุดลอบเดินทางลัดเลาะไปตามแนวป่าเพื่อนำข่าวลอบโจมตีนี้ไปแจ้งแก่กษัตริย์แคว้นเจิ้งให้เร็วที่สุดส่วนตัวเขาเองได้จัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดที่ดูภูมิฐานที่สุดนำของกำนันล้ำค่าที่เตรียมไว้ขายและคัดเลือกวัวเนื้อที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ที่สุดจำนวน12ตัวจัดเป็นขบวนต้อนรับอย่างเป็นทางการแล้วเดินหน้าเข้าไปขวางทางเดินทัพของกองทัพแคว้นฉินอย่างองอาจเมื่อทหารหน่วยลาดตระเวนของแคว้นฉินเห็นขบวนของเสียนเก่าพวกเขาก็รีบชักดาบและเข้าล้อมทันทีเสียนเก่าไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเขากระแอมไอและประกาศด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานและเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าข้าคือนักการทูตพิเศษที่ได้รับมอบหมายจากกษัตริย์แห่งแคว้นเจิ้งให้นำของกำนันและเสบียงอาหารมารอต้อนรับกองทัพอันยิ่งใหญ่ของแคว้นฉินจงพาข้าไปพบแม่ทัพของพวกเจ้าเดี๋ยวนี้
ความกล้าหาญและท่าทีที่ขึงขังของเสียนเก่าทำให้ทหารฉินเกิดความสับสนพวกเขารีบนำตัวเสียนเก่าไปพบกับแม่ทัพเมิ่งหมิงซื่อที่ตั้งค่ายพักชั่วคราวอยู่ไม่ไกลเมื่อเสียนเก่าถูกพาตัวมาอยู่เบื้องหน้าแม่ทัพหนุ่มทั้งสามเขาก็ประสานมือคารวะอย่างงดงามตามแบบแผนการทูตชั้นสูงทุกประการพร้อมกับกล่าวถ้อยคำที่เปรียบเสมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของแม่ทัพแคว้นฉินว่าข้าน้อยเสียนเก่าขอคารวะท่านแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่กษัตริย์แห่งแคว้นเจิ้งเจ้านายของข้าน้อยทรงทราบข่าวมาเนิ่นนานแล้วว่ากองทัพแคว้นฉินจะเดินทางมาเยือนแคว้นของเราต้าหวางทรงตระหนักดีว่าทหารของพวกท่านต้องรอนแรมมาไกลนับพันลี้ย่อมต้องเหน็ดเหนื่อยและหิวโหยเป็นอย่างมากเจ้านายของข้าน้อยจึงมีราชองค์การให้ข้าน้อยนำวัวเนื้อชั้นดี12 ตัวพร้อมด้วยสุราและของกำนันมารอต้อนรับและปลอบขวัญพวกท่านถึงชายแดนเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและเพื่อแจ้งให้พวกท่านทราบว่าบัดนี้แคว้นเจิ้งได้จัดเตรียมเสบียงอาหารซ่อมแซมกำแพงเมืองและระดมกองทัพทั้งหมดรอคอยที่จะต้อนรับการมาเยือนของพวกท่านอย่างสมเกียรติอยู่ที่เมืองหลวงแล้วขอเชิญท่านแม่ทัพเคลื่อนพลตามข้าน้อยไปได้เลยท่านผู้ฟังครับคำพูดที่ดูเหมือนจะนอบน้อมและหวังดีของเสียนเก่าแท้จริงแล้วคือมีดอาบยาพิษที่กรีดลึกลงไปในอีโก้และความมั่นใจของแม่ทัพแคว้นฉินจนขาดสะบั้นเมิ่งหมิงซื่อและขุนพลอีก2 คนยืนนิ่งอึ้งใบหน้าที่เคยหยิ่งพยองบัดนี้ซีดเผือดราวกับกระดาษในหัวของพวกเขาประมวลผลอย่างบ้าคลั่งหากกษัตริย์แคว้นเจิ้งส่งคนมารอต้อนรับถึงชายแดนก็แปลว่าแผนการลับสุดยอดที่พวกเขาปิดบังมาตลอดทางนั้นรั่วไหลไปถึงหูศัตรูนานแล้วคำว่ารอคอยที่จะต้อนรับอย่างสมเกียรติในภาษาการทูตก็คือการบอกว่าพวกเราตั้งป้อมรอรับการโจมตีของพวกแกอยู่แล้วเข้ามาก็ตายเปล่าแม่ทัพหนุ่มทั้ง3เริ่มมีเหงื่อเย็นไหลซึมออกมาเต็มแผ่นหลังภาพการคาดการณ์ของบิดาที่พวกเขาเคยด่าทอว่าแก่สติฟั่นเฟือนบัดนี้กลับกลายเป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกองทัพฉินเดินทางมาไกลจนเหนื่อยล้าแทบขาดใจไม่มีอาวุธหนักสำหรับตีเมืองไม่มีเสบียงอาหารสำรองเพียงพอหากต้องไปปะทะกับกองทัพแคว้นเจิ้งที่เตรียมตัวตั้งรับอย่างสมบูรณ์แบบอยู่หลังกำแพงเมืองที่แข็งแกร่งกองทัพฉินก็คงต้องละลายหายไปจนหมดสิ้นอย่างแน่นอนด้วยความหวาดระแวงและสูญเสียความมั่นใจอย่างรุนแรงเมิ่งหมิงซื่อจึงฝืนยิ้มและรับของกำนันจากเสียนเก่าเอาไว้เขากล่าวขอบคุณและอ้างว่ากองทัพฉินเพียงแค่มาซ้อมรบและปกป้องชายแดนเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาจะไปรบกวนแคว้นเจิ้งเลยขอให้เสียนเก่ากลับไปกราบทูลกษัตริย์แคว้นเจิ้งว่ากองทัพฉินจะถอนกำลังกลับในเร็ววันนี้เสียนเก่าประสานมือคารวะอีกครั้งซ่อนรอยยิ้มเห็นผู้ชนะเอาไว้ใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยก่อนจะขอตัวเดินจากไปปล่อยให้แม่ทัพแคว้นฉินจมอยู่กับความหวาดผวาและแผนการที่พังทลายลงตรงหน้าในขณะเดียวกันครับท่านผู้ฟังที่เมืองหลวงของแคว้นเจิ้งม้าเร็วที่เสียนเก่าส่งไปได้เดินทางไปถึงและแจ้งข่าวร้ายแก่กษัตริย์แคว้นเจิ้งได้ทันเวลากษัตริย์เจิ้งสะดุ้งสุดตัวและตระหนักถึงภัยเงียบที่แฝงตัวอยู่ภายในเมืองทันทีพระองค์มีราชองค์การลับสั่งให้จูอู่ขุนนางคนสนิทนำกำลังทหารไปตรวจสอบที่พักของฉีจือและกองทหารแคว้นฉินที่อ้างตัวว่ามาช่วยรักษาการที่ประตูเมืองทิศเหนือเมื่อจูอู่ไปถึงก็พบว่าความจริงนั้นน่าขนลุกเพียงใดทหารแคว้นฉินเหล่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่ยามรักษาการเลยแต่พวกเขากำลังลับดาบคัดเกราะและเตรียมม้าศึกให้พร้อมสำหรับการเปิดประตูเมืองจากด้านในเพื่อต้อนรับทัพใหญ่ของเมิ่งหมิงซื่อที่กำลังจะมาถึงจูอู่เป็นคนฉลาดและมีศิลปะในการเจรจาเขาไม่ได้สั่งทหารเข้าจับกุมเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะแต่เขาเดินเข้าไปหาฉีจือด้วยรอยยิ้มและกล่าววาจาที่เชื่อดเฉือนอย่างนุ่มนวลว่าท่านแม่ทัพฉีจือแคว้นเจิ้งของเราต้องขออภัยที่ดูแลพวกท่านไม่ดีพอจนพวกท่านต้องลำบากกลับอาวุธเองบัดนี้เราทราบข่าวว่ากองทัพแคว้นฉินกำลังเดินทางมาพวกท่านคงคิดถึงบ้านและอยากจะกลับไปสมทบกับทัพหลวงแล้วทางเราได้เตรียมเสบียงอาหารและรถม้าไว้ให้พวกท่านเดินทางกลับอย่างปลอดภัยขอเชิญพวกท่านเก็บสัมภาระและเดินทางออกจากเมืองเจิ้งได้ตั้งแต่บัดนี้เลย
ชีจือและเหล่าไส้ศึกแคว้นฉินได้ฟังดังนั้นก็รู้ทันทีว่าความแตกแล้วพวกเขาถูกจับได้แบบคาหนังคาเขาหากยังดึงดันอยู่ต่อก็คงถูกทหารแคว้นเจิ้งรุมสับเป็นชิ้นๆชีจือจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฝืนยิ้มรับคำสั่งให้ลูกน้องเก็บข้าวของและรีบควบม้าหนีออกจากแคว้นเจิ้งไปอย่างรวดเร็วที่สุดแคว้นเจิ้งรอดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชได้อย่างบุดหวิดโดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียวทั้งหมดนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับสติปัญญาและความกล้าหาญของเสียนเก่าพ่อค้าจอมเจ้าเล่ห์ผู้ใช้ฝูงวัวและวาทศิลป์หยุดยั้งสงครามได้อย่างชะงัดนักตัดภาพกลับมาที่ค่ายทัพแคว้นฉินครับเมิ่งหมิงซื่อและแม่ทัพทั้งสองเมื่อได้หารือกันแล้วพวกเขาก็ลงความเห็นว่าแผนลอบตีแคว้นเจิ้งนั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงแต่การจะยกทัพนับหมื่นคนถอยกลับบ้านมือเปล่าก็จะเป็นการอับอายขายหน้าและต้องถูกฉินมู่กงลงโทษอย่างหนักแน่นอนด้วยความอีโก้จัดและไม่ยอมเสียหน้าเมิ่งหมิงซื่อจึงหันไปมองแคว้นหวาซึ่งเป็นแคว้นเล็กๆที่ไร้ทางสู้ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆแทนกองทัพฉินที่อัดอั้นตันใจจึงไปลงระบายความโกรธแค้นด้วยการบุกถล่มแคว้นหวาจนราบเป็นหน้ากลองปล้นสะดมทรัพย์สมบัติจับผู้หญิงและเด็กเป็นเฉลยกอบโกยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นรถม้าศึกจนเต็มพิกัดเพื่อหวังจะนำกลับไปเป็นผลงานชดเชยความผิดพลาดที่แคว้นเจิ้งแต่สิ่งที่แม่ทัพหนุ่มเหล่านี้ไม่รู้เลยก็คือการตัดสินใจปล้นสะดมแคว้นหวาได้ทำให้การเดินทัพของพวกเขาเชื่องช้าลงอย่างมหาศาลรถม้าศึกที่เคยเบาและว่องไวบัดนี้หนักอึ้งไปด้วยทรัพย์สินและเฉลยศึกทหารฉินที่เหนื่อยล้าอยู่แล้วต้องมาแบกของหนักเดินเท้ากลับบ้านและที่เลวร้ายที่สุดข่าวการทำลายแคว้นหวาและการถอยทัพของแคว้นฉินได้ลอยไปถึงหูของกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแคว้นจิ้นผู้ซึ่งกำลังรอคอยจังหวะชำระแค้นอยู่อย่างเงียบงันแล้วครับเส้นทางสายมรณะที่กุนซือเจียนซูเคยทำนายไว้กำลังจะเปิดฉากการสังหารหมู่ที่เหี้ยมโหดที่สุดในยุคชุนชิวเมื่อกองทัพแคว้นฉินที่อุ้ยอ้ายและประมาทเดินทางมาถึงจุดตีบตันที่เรียกว่าช่องเขาเหยาท่านผู้ฟังครับข่าวการเคลื่อนทัพของแคว้นฉินที่ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนของแคว้นจิ้นและข่าวการบุกทำลายแคว้นหวาอย่างไร้ความปราณีได้ถูกม้าเร็วส่งตรงมาถึงท้องพระโรงของเมืองหลุมเจียงแห่งแคว้นจิ้นในเวลาไม่นานนักบรรยากาศในท้องพระโรงที่กำลังถูกปกคลุมไปด้วยความโศกเศร้าจากการไว้ทุกข์ให้กับจิ้นเหวินกงบัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดและเดือดดาลจนถึงขีดสุดกษัตริย์องค์ใหม่จิ้นเสียงกงผู้ซึ่งสวมชุดไว้ทุกธรรมจากผ้าดิบสีขาวหยาบกระด้างประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยพระพักตร์ที่แดงก่ำไปด้วยความโกรธแค้นพระองค์กำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือจิ้นเสียงกงกวาดสายตามองเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชุยหรือหูเหยียนแล้วตรัสด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้านว่าฉินมู่กงช่างกำเริบเสบสารนักพระบิดาของข้าเพิ่งจะสิ้นลมหายใจพระศพยังไม่ทันได้ฝังลงดินกษัตริย์แคว้นฉินผู้ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นมิตรแท้และเป็นถึงพระสัสสุรุหรือพ่อตาของพระบิดาข้ากลับฉวยโอกาสส่งกองทัพเหยียบย่ำเข้ามาในแผ่นดินของเราราวกับเดินอยู่ในสวนหลังบ้านนี่ไม่ใช่แค่การละเมิดพรมแดนแต่มันคือการถมน้ำลายรดหน้าแคว้นจิ้นและเหยียบย่ำเกียรติยศของจิ้นเหวินกงอย่างให้อภัยไม่ได้ภายในท้องพระโรงเกิดเสียงเส่งแซ่คุณนางหลายคนเสนอให้ส่งทูตไปตำหนิบางคนเสนอให้ปิดประตูเมืองตั้งรับเพราะแคว้นจิ้นยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์การทำสงครามในยามนี้ถือเป็นเรื่องอัปมงคลและผิดจารีตประเพณีอย่างร้ายแรงแต่ทว่าท่ามกลางความสับสนลังเลนั่นเองยอดขุนพลเท่าผู้ผ่านศึกมาอย่างโชคโชนนามว่าเซียนเจินได้ก้าวเดินออกมาเบื้องหน้าพระพักของเซียนเจินถมึงถึงและดุดันราวกับพยัคฆ์ร้ายที่ถูกแย่เขากระแทกหอกประจำกายลงบนพื้นหินอ่อนจนเกิดเสียงดังกังวานเพื่อเรียกสติทุกคนในที่ประชุมเซียนเจินกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเด็ดขาดว่าฝ่าบาทจารีตประเพณีมีไว้สำหรับบินยูชน
แต่แคว้นฉินได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกมันคือฝูงหมาป่าที่ไร้สัจจะการผิดคำสาบานและลอบกัดพันธมิตรในยามอ่อนแอคือสิ่งที่สวรรค์ชิงชังที่สุดบัดนี้สวรรค์ได้ดลบันดาลให้กองทัพแคว้นฉินต้องเดินทัพกลับผ่านช่องเขาในดินแดนของเราพวกมันกำลังเหนื่อยล้าและแบกของที่ปล้นสะดมมาจนเชื่องช้านี่คือโอกาสทองที่ฟ้าประทานมาให้เราบดขยี้พวกมันเซียนเจิ้นทิ้งจังหวะเล็กน้อยก่อนจะกล่าวประโยคที่ปลุกเลือดนักรบของทุกคนให้เดือดพล่านว่าการปล่อยให้ศัตรูที่หยามเกียรติพระบิดาเดินกลับบ้านไปอย่างลอยนวลต่างหากคือความอกตัญญูที่แท้จริงฝ่าบาทจงถอดชุดขาวแห่งความโศกเศร้านี้ออกเสียเถิดแล้วสวมชุดเกราะนำทัพออกไปล้างแค้นการนำหัวของแม่ทัพแคว้นฉินมาเส้นไหว้หน้าพระศพคือการไว้ทุกข์ที่สมเกียรติที่สุดสำหรับเจ้าธิราชอย่างจิ้นเหวินกงคำกล่าวของเซียนเจิ้นเปรียบเสมือนประกายไฟที่โยนลงไปในกองเพลิงจิ้นเสียงกงลุกขึ้นยืนตระหง่านแววตาของพระองค์ไร้ซึ่งความลังเลอีกต่อไปพระองค์สั่งให้ทหารนำเท่าถ่านสีดำมาย้อมทับชุดผ้าดิบสีขาวที่สวมใส่อยู่บรรดาแม่ทัพในกองและทหารแคว้นจิ้นทุกคนต่างพร้อมใจกันย้อมชุดเกราะและธงรบของตนเองให้กลายเป็นสีดำสนิทเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์ที่อาบไปด้วยความแค้นกองทัพพระมินแห่งแคว้นจิ้นนับหมื่นนายเคลื่อนพลออกจากเมืองหลวงอย่างเงียบเชียบทว่าเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตที่มุ่งตรงไปยังเป้าหมายเดียวนั่นคือช่องเขาเหยาท่านผู้ฟังครับช่องเขาเหยาหรือเหยาสารเป็นดินแดนที่ถูกธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสุสานโดยแท้ภูมิประเทศของมันคือหุบเขาลึกที่ขนาบข้างด้วยหน้าผาหินสูงชันราวกับกำแพงยักษ์ทางเดินเบื้องล่างเป็นเพียงเส้นทางสายแคบๆขรุขระและคดเคี้ยวหากมีกองทัพเดินเข้าไปติดอยู่ตรงกลางก็เปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือที่ไม่มีทางดิ้นหลุดเซียนเจิ้นนำกองทัพแคว้นจิ้นมาถึงช่องเขาเหยาล่วงหน้าเขาสั่งให้ทหารจัดเตรียมกับดักมรณะอย่างรัดกุมที่สุดก้อนหินขนาดมหึมาท่อนซุงขนาดใหญ่และกระบุงใส่ลูกธนูนับแสนดอกถูกลำเลียงขึ้นไปซ่อนไว้บนยอดหน้าผาทั้งสองฝั่งทหารแคว้นจิ้นทุกคนหมอบซุ่มอยู่หลังโขดหินและพุ่มไม้สวมชุดเกราะสีดำกลมกลืนไปกับความมืดเซียนเจิ้นออกกฎเหล็กที่เด็ดขาดที่สุดห้ามทหารทุกคนส่งเสียงพูดคุยห้ามจุดไฟห้ามแม้กระทั่งเสียงไอม้าทุกอย่างต้องเงียบสงัดราวกับป่าช้าเพื่อรอคอยเหยื่ออันโอชะที่กำลังเดินเข้ามาหาความตายและแล้วในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้ากองทัพแคว้นฉินที่นำโดยเมิ่งหมิงซื่อซีฉีสู้และไปอีปิงก็เดินทางมาถึงปากทางเข้าช่องเขาเหยาสภาพของกองทัพฉินในเวลานี้น่าเวทนาและห่างไกลจากคำว่ากองทัพที่เกรียงไกรมากครับทหารทุกคนอิดโรยและเหนื่อยล้าจนแทบจะก้าวขาไม่ออกรถม้าศึกแต่ละคันบรรทุกทรัพย์สมบัติข้าวปลาอาหารและเฉลยหญิงสาวที่ปล้นมาจากแคว้นหวาจนล้นทะลักล้อรถม้าจมลึกลงไปในดินโคลนทำให้การเคลื่อนที่ยิ่งเชื่องช้าเสียงกลด่าบ่นเพ้อของทหารที่อยากกลับบ้านดังก้องไปทั่วขบวนเมื่อเมิ่งหมิงซื่อขี่ม้ามาหยุดอยู่หน้าปากช่องเขาเงยหน้ามองดูหน้าผาสูงชันที่ถูกปกคลุมไปด้วยเงาดำทะมึนลมหนาวที่พัดสวนออกมาจากหุบเขาทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูกสันหลังในเสี้ยววินาทีนั้นเองภาพใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาของไปหลี่ซีผู้เป็นบิดาและคำสาปแช่งของกุนซือเจียนซูที่บอกว่าจะมารอห่อกระดูกพวกเขาที่ช่องเขาเหยาก็แวบเข้ามาในหัวของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมิ่งหมิงซื่อกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเขารู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่เลวร้ายแต่ด้วยอีโก้ของแม่ทัพหนุ่มที่ไม่อยากแสดงความหวาดกลัวให้ลูกน้องเห็นเขาจึงสะบัดหัวไล่ความคิดนั้นออกไปแล้วตะโกนสั่งให้ทหารเร่งฝีเท้าเดินทับฝ่าช่องเขาเหยาไปให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้กลับไปเสวยสุขที่บ้านเกิดเสียทีกองทัพฉินนับหมื่นคนพร้อมด้วยรถม้าศึกที่หนักอึ้งค่อยๆเคลื่อนตัวลึกเข้าไปในหุบเขามรณะเสียงล้อไม้เสียดสีกับก้อนหินเสียงม้าร้องและเสียงฝีเท้าของคนนับหมื่นสะท้อนไปมาอยู่ในหุบเขาแคบๆแถวทหารยืดยาวจนขาดตอน
ขบวนหน้าและขบวนหลังมองไม่เห็นกันเนื่องจากความคดเคี้ยวของเส้นทางเมื่อทัพหน้าของแคว้นฉินเดินลึกเข้ามาจนถึงกึ่งกลางช่องเขาจู่ๆรถม้าศึกคันหน้าสุดก็ต้องเบรกกระทันหันจนม้าศึกร้องลั่นทหารแนวหน้าเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเมื่อพบว่าเส้นทางแคบๆเบื้องหน้าถูกปิดกั้นด้วยซากต้นไม้ขนาดใหญ่และกองหินมหึมาที่ถล่มลงมาขวางทางเอาไว้อย่างมิดชิดไม่มีช่องว่างแม้แต่จะให้คนคนเดียวแทรกตัวผ่านไปได้เมิ่งหมิงซื่อที่ขี่ม้าตามมารีบควบม้าขึ้นไปดูสถานการณ์เขาสะบัดออกมาด้วยความหัวเสียและสั่งให้ทหารราบวางอาวุธแล้วรีบเข้าไปช่วยกันขนย้ายก้อนหินและท่อนไม้เหล่านั้นออกไปให้พ้นทางบรรดาทหารฉินต่างทิ้งหอกดาบแล้วกรูกันเข้าไปออกแรงผลักก้อนหินด้วยความเหนื่อยล้าแต่ในจังหวะที่ทหารฉินกำลังชุลมุนวุ่นวายและไร้ซึ่งการป้องกันตัวนั่นเองเสียงแตรเขาสัตว์ที่แหลมเล็กและชวนขนลุกก็ดังกังวานแหวกอากาศขึ้นมาจากยอดหน้าผาทั้งสองฝั่งมันคือสัญญาณสั่งการของเซียนเจิ้นครับท่านผู้ฟังทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่กำลังจะมืดมิดก็ถูกบดบังด้วยเงาดำของลูกธนูนับหมื่นนับแสนดอกที่พุ่งทะยานลงมาจากหน้าผาราวกับห่าฝนดาวตกตามมาด้วยเสียงกึกก้องกำปนาตเมื่อทหารแคว้นจิ้นที่ซุ่มอยู่เบื้องบนได้ตัดเชือกปล่อยก้อนหินขนาดเท่าบ้านและท่อนซุงขนาดใหญ่ให้กลิ้งหล่นลงมากระแทกใส่กองทัพฉินที่อยู่เบื้องล่างอย่างบ้าคลั่งนรกแตกที่ช่องเขาเหย่าแล้วครับท่านผู้ฟังก้อนหินยักษ์หล่นลงมาบดขยี้รถม้าศึกของแคว้นฉินจนแหลกละเอียดเป็นเศษไม้ทหารฉินถูกก้อนหินทับร่างแหลกเหลวจนจำสภาพไม่ได้ลูกธนูอาบยาพิษพุ่งเสียบทะลุเกราะหนังเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานดังก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขาม้าศึกที่ตื่นตระหนกตกใจสุดขีดพากันพยศแล้ววิ่งเหยียบย่ำทหารฝ่ายเดียวกันเองจนไส้ทะลักทรัพย์สมบัติและทองคำที่ปล้นมาได้ร่วงหล่นเกลื่อนกลาดคลุกเคล้าไปกับโคลนและเลือดสีแดงฉานที่ไหลนองกลายเป็นสายน้ำเมิ่งหมิงซื่อซี่ฉี่สู้และไปอีปิ่งพยายามตะโกนสั่งการให้ทหารตั้งรูปขบวนป้องกันแต่เสียงของพวกเขาก็ถูกกลืนหายไปในเสียงของการสังหารหมู่พื้นที่ในช่องเขาแคบเกินกว่าที่ทหารฉินจะแกว่งดาบหรือตั้งโล่ได้พวกเขาทำได้เพียงวิ่งหนีตายชนกันเองอย่างสับสนโอลหม่านแต่จะหนีไปทางไหนได้แล้วครับด้านหน้าก็ถูกปิดตายด้านหลังทหารจิ้นก็ส่งกำลังเข้าสกัดกั้นเอาไว้แล้วหน้าผาสองข้างก็สูงชันเกินกว่าจะปีนป่ายหนีรอดเมื่อการโจมตีด้วยธนูและหินจากเบื้องบนเริ่มซาลงเซียนเจินก็ชูหอกขึ้นฟ้าและสั่งให้ทหารราบของแคว้นจิ้นที่สวมชุดเกราะสีดำราวกับยมทูตพุ่งทะยานลงจากเนินเขาเข้าครุกวงในทหารแคว้นจิ้นที่อัดอั้นไปด้วยความโศกเศร้าและความแค้นกระหน่ำฟันดาบและแทงหอกใส่ทหารฉินอย่างไม่ยั้งมือไม่มีการจับเฉลยไม่มีการเจรจามีเพียงการสังหารทุกชีวิตที่สวมชุดเกราะของแคว้นฉินให้สิ้นซากเพื่อเป็นเครื่องเส้นไหว้ดวงวิญญาณของจิ้นเหวินกงทหารแคว้นฉินนับหมื่นคนที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของฉินมู่กงบัดนี้ล้มตายระเนระนาดซ้อนทับกันเป็นภูเขาเหล่ากาเลือดนับหมื่นหยดไหลรวมกันจนแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านช่องเขาเหยาเปลี่ยนเป็นสีแดงข้นครักกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นความตายตลบอบอวนไปทั่วบริเวณเมิ่งหมิงซื่อและแม่ทัพอีก2 คนตกอยู่ในสภาพที่น่าสมเพชที่สุดชุดเกราะของพวกเขาแตกหักดาบในมือบิ่นงอพวกเขาถูกทหารแคว้นจิ้นนับร้อยคนรุมล้อมและใช้อาวุธยาวกดทับร่างลงกับพื้นโคลนที่เปื้อนเลือดแม้พวกเขาจะพยายามดิ้นรนต่อสู้แต่เรี่ยวแรงก็หมดสิ้นลงแล้วขุนพลหนุ่มผู้หญิงยโสทั้ง3ถูกจับมัดไพร่หลังด้วยเชือกเส้นเขื่องและถูกบังคับให้คุกเข่าลงท่ามกลางซากศพของลูกน้องตนเองคำทำนายของกุนซือชราเจี้ยนซูได้กลายเป็นความจริงที่โหดร้ายที่สุดกองทัพฉินถูกทำลายล้างจนพินาศยับเยินไม่มีเหลือรอดกลับไปแม้แต่คนเดียวการตัดสินใจที่ผิดพลาดและการทำลายสัจจะของฉินมู่กงได้เปลี่ยนหุบเขาแห่งนี้ให้กลายเป็นสุสานไร้ชื่อของทหารตะวันตกไปตลอดกาลแต่ท่านผู้ฟังครับการจับเป็นแม่ทัพทั้ง3 คนนี้ไม่ได้เกิดจากความเมตตาของแคว้นจิ้นหรอกนะครับ
แต่พวกเขาถูกจับเป็นเพื่อนำไปประจานและลงทันในรูปแบบที่เจ็บปวดที่สุดชะตากรรมของเมิ่งหมิงซื่อและเพื่อนขุนพลจะเป็นอย่างไรต่อไปและรอยร้าวที่เต็มไปด้วยเลือดนี้จะส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์แผ่นดินจีนอย่างไรรอติดตามการเชื่อดเฉือนทางการทูตที่ล้ำลึกที่สุดในพาร์ทต่อไปครับท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดที่ลอยคละคลุ้งออกมาจากช่องเขาเหยาในวันนั้นเป็นเพียงแค่ปฐมบทของความแค้นที่จะแผดเผาแผ่นดินจีนไปอีกนับร้อยปีครับเมื่อกองทัพโทมินแห่งแคว้นจิ้นได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดพวกเขาก็ได้ตั้งขบวนทัพอย่างยิ่งใหญ่นำพานักโทษคนสำคัญที่สุดนั่นคือแม่ทัพหนุ่มทั้งสามแห่งแคว้นฉินเมิ่งหมิงซื่อซีฉีซู่และไปอีปิงที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนอย่างแน่นหนาเดินเท้าเปล่ากลับเข้าสู่เมืองหลวงเจียงท่ามกลางเสียงกลด่าและก้อนหินที่ชาวเมืองจิ้นขว้างปาใส่ด้วยความโกรธแค้นในท้องพระโรงของแคว้นจิ้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความฮึกเหิมขุนพลเท่าเซียนเจินผู้ซึ่งเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบลานสังหารที่ช่องเขาเหยาได้ก้าวออกมากราบทูลจิ้นเซียงกงกษัตริย์องค์ใหม่ว่าฟบาทบัดนี้ศัตรูที่บังอาจหยามเกียรติแคว้นของเราได้ถูกสยบลงแล้วขอฟบาทโปรดมีราชองค์การให้นำตัวแม่ทัพแคว้นฉินทั้ง3คนนี้ไปบั่นคอที่หน้าลานพระศพของจิ้นเหวินกงเพื่อนำเลือดของพวกมันมาเส้นไหว้ดวงวิญญาณของพระบิดาและเพื่อประกาศให้ใต้ล่าได้รับรู้ว่าแคว้นจิ้นไม่ใช่ดินแดนที่ใครจะมาเหยียบย่ำได้ตามอำเภอใจจิ้นเซียงกงพยักหน้าเห็นด้วยพระองค์กำลังจะอ้าปากตรัสคำสั่งประหารชีวิตอยู่แล้วครับท่านผู้ฟังแต่ทว่าในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองเสียงสตรีผู้หนึ่งก็ตวาดแทรกขึ้นมาลั่นท้องพระโรงสตรีผู้นี้ก้าวเดินออกมาจากหลังม่านมุกด้วยท่วงท่าที่สง่างามและเต็มไปด้วยอำนาจนางสวมชุดไว้ทุกสีขาวบริสุทธิ์แววตาของนางเฉียบคมและทรงพลังจนเหล่าขุนนางต้องก้มหน้าหลบสายตาสตรีผู้นี้คือฮู้หยินเหวินอิงหรือที่บางท่านอาจคุ้นในสำเนียงแต้จิ๋วว่าบุญเอ๋งครับนางไม่ใช่สตรีธรรมดาแต่นางคืออดีตพระมเหสีของจิ้นเหวินกงมีศักดิ์เป็นพระมารดาเลี้ยงของจิ้นเซียงกงและที่สำคัญที่สุดนางคือพระราชธิดาแท้ๆของฉินมู่กงกษัตริย์แห่งแคว้นฉินนั่นเองครับการปรากฏตัวของเหวินอิงในเวลานี้คือสุดยอดของการพลิกเกมทางการเมืองครับนางเดินตรงเข้าไปหาจิ้นเซียงกงผู้ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงแล้วกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่บาดลึกถึงกระดูกว่าฟบาทการประหารชีวิตแม่ทัพทั้ง3นี้ดูเผินๆอาจจะเป็นการแก้แค้นที่สะใจแต่มันคือการผลักแคว้นจิ้นให้ตกลงไปในกองเพลิงแห่งสงครามที่ไม่มีวันดับสลายนะพะยะค่ะบวนอิงใช้ศิลปะการเจรจาเชิงจิตวิทยาขั้นสูงสุดนางอธิบายว่าฉินมู่กงผู้เป็นพระบิดาของนางนั้นทรงกริ้วโกรธแม่ทัพทั้ง3คนนี้มากที่บังอาจขัดคำสั่งและตัดสินใจพลาดจนทำให้กองทัพฉินต้องพินาศหากฟบาทประหารพวกเขาเสียที่นี่แคว้นฉินก็จะถือว่าแคว้นจิ้นเป็นผู้สังหารคนของเขาความแค้นจะพุ่งเป้ามาที่แคว้นจิ้นทันทีแต่หากฟบาททรงมีเมตตาปล่อยตัวแม่ทัพทั้ง3ให้กลับไปรับโทษที่แคว้นฉินพระบิดาของหม่อมฉันจะต้องสั่งต้มพวกมันทั้งเป็นด้วยความโกรธแค้นอย่างแน่นอนการให้แคว้นฉินลงมือประหารคนของตนเองจะเป็นการรักษาภาพลักษณ์ของแคว้นจิ้นในฐานะแคว้นผู้มีเมตตาและยังเป็นการหลีกเลี่ยงการตัดขาดความสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิงอีกด้วยฟบาทจะทรงเลือกสิ่งใดระหว่างความสะใจชั่วครู่กับสันติภาพของแว่นแคว้นพะยะค่ะท่านผู้ฟังครับจิ้นเซียงกงยังเป็นกษัตริย์หนุ่มที่อ่อนประสบการณ์เมื่อถูกกดดันด้วยวาทศิลป์อันล้ำลึกของพระมารดาเลี้ยงผู้มีบารมีพระองค์ก็เกิดความลังเลใจพระองค์มองว่าเหตุผลของบวนอิงนั้นฟังดูเข้าทีและไม่อยากจะเป็นผู้ฉี่สัญญาสันติภาพกับมหาอำนาจตะวันตกอย่างถาวรจิ้นเซียงกงจึงตัดสินใจทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตพระองค์ออกราชองค์การให้ปลดโซ่ตรวนของแม่ทัพทั้ง3และปล่อยตัวพวกเขากลับแคว้นฉินไปอย่างหน้าตาเฉยเมื่อคำสั่งนี้ลอยไปถึงหูของเซียนเจินซึ่งในขณะนั้นกำลังนั่งพักรับประทานอาหารอยู่ที่จวนแม่ทัพขุนพลเท่าถึงกับสำลักข้าวพ่นอาหารออกจากปากด้วยความโกรธแค้นจนหน้าดำหน้าแดง
เขากระแทกชามข้าวลงบนโต๊ะจนแตกกระจายแล้วสะบัดออกมาอย่างหยาบคายว่า กษัตริย์หน้าโง่หลงเชื่อคำพูดของอิสตรีจนลืมความแค้นของแผ่นดินพวกเราอุตส่าห์เอาชีวิตทหารไปเสี่ยงตายที่ช่องเขาเหยาเพื่อจับกลุ่มพวกหมาป่าเหล่านี้มาแต่ฟาบาทกลับปล่อยพวกมันกลับเข้าป่าไปการปล่อยเสือเข้าป่าย่อมเป็นภัยในภายหลังแคว้นจิ้นของเราจะต้องพินาศเพราะการตัดสินใจอันอ่อนแอนี้ เซียนเจิ้นไม่รอช้าเขาสั่งให้จัดเตรียมรถม้าศึกฝีเท้าดีที่สุดแล้วควบตะบึงออกจากเมืองหลวงหมายจะไล่ตามไปสังหารแม่ทัพทั้ง3ด้วยมือของตนเองให้จงได้รถม้าศึกของเซียนเจินวิ่งฝ่าฝุ่นควันไปตามเส้นทางมุ่งหน้าสู่แม่น้ำฮวงโหซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติที่กั้นระหว่างแคว้นจิ้นและแคว้นฉินและเมื่อเซียนเจินควบม้ามาถึงริมฝั่งแม่น้ำฮวงโหเขาก็ต้องกัดฟันกรอดด้วยความเจ็บใจอย่างสุดซึ้งครับเพราะภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าคือเรือพายลำหนึ่งกำลังลอยลำออกห่างจากฝั่งไปอย่างรวดเร็วและบนเรือลำนั้นก็คือร่างของเมิ่งหมิงซื่อซีฉี่สู้และไปอีปิงที่ได้รับการช่วยเหลือจากสายลับแคว้นฉินที่แฝงตัวอยู่เซียนเจินตะโกนด่าทอสาปแช่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแต่เมิ่งหมิงซื่อที่ยืนอยู่บนเรือกลับหันมาประสานมือคารวะอย่างเย้ยหยันพร้อมกับตะโกนกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานก้องคุงนามว่าขอขอบคุณกษัตริย์แห่งแคว้นจิ้นที่ทรงมีเมตตาไว้ชีวิตพวกเราหากสวรรค์ยังปราณีให้พวกเรามีชีวิตรอดกลับไปถึงแคว้นฉินได้ข้าขอสาบานด้วยเลือดว่าอีก3 ปีข้างหน้าพวกข้าจะนำกองทัพทมิฬกลับมาเหยียบย่ำแคว้นจิ้นให้ราบเป็นหน้ากลองเพื่อล้างหนี้เลือดที่ช่องเขาเหยาให้จงได้คำสาบานนั้นดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่ามันคือการประกาศสงครามข้ามศตวรรษอย่างเป็นทางการครับท่านผู้ฟังตัดภาพมาที่ริมฝั่งแม่น้ำฮวงโหฝั่งแคว้นฉินครับบรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความหดหู่และโศกเศร้าอย่างที่สุดแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงก็คือผู้ที่มายืนรอรับแม่ทัพผู้พ่ายแพ้ทั้ง3 คนนี้ไม่ใช่เพชฌฆาตถือดาบเล่มโตตามที่หวนอิงคาดการไว้แต่กลับเป็นฉินมู่กงกษัตริย์แห่งแคว้นฉินที่สวมชุดไว้ทุกสีขาวโพลนยืนร้องไห้สะอื้นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแต่เพียงผู้เดียวเมื่อเรือพายมาเทียบฝั่งเมิ่งหมิงซื่อและแม่ทัพอีก2 คนซึ่งคิดว่าตนเองต้องตายแน่ๆรีบกระโดดลงจากเรือคุกเข่าโขกศีรษะลงกับพื้นทรายจนเลือดซึมร้องไห้ขอพระราชทานอภัยโทษที่ทำกองทัพพินาศย่อยยับแต่สิ่งที่ฉินมู่กงทำกลับเป็นการสะกดจิตวิทยาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเป็นผู้นำครับฉินมู่กงเดินเข้าไปพยุงร่างที่เปื้อนโคลนของแม่ทัพทั้ง3ขึ้นมาพระองค์สวมกอดพวกเขาพร้อมกับหลั่งน้ำตาและตรัสด้วยน้ำเสียงที่ดังกังวานให้ทหารทุกคนได้ยินว่าไม่ใช่ความผิดของพวกเจ้าเลยเป็นเพราะความโง่เขลาและความโลภของข้าเองข้าดื้อรั้นไม่ยอมฟังคำเตือนของท่านไปหลี่ซีและท่านเจียนซูข้าบังคับให้พวกเจ้าต้องเดินทัพไปตายข้าคือผู้ที่ฆ่าทหารแคว้นฉินนับ10,000 คนไม่ใช่พวกเจ้าจงมีชีวิตอยู่ต่อไปเถิดจงเก็บความแค้นและความอัปยศในวันนี้ไว้เป็นพลังในการฝึกปรือกองทัพข้าจะรอคอยวันที่พวกเจ้าจะนำธงรบของแคว้นฉินไปปักลงบนกำแพงเมืองแคว้นจิ้นให้ข้าจงได้ท่านผู้ฟังครับน้ำตาของฉินมู่กงในวันนั้นคือน้ำตาแห่งการซื้อใจลูกน้องที่ทรงพลังที่สุดมันได้เปลี่ยนความรู้สึกผิดของแม่ทัพทั้ง3ให้กลายเป็นความจงรักภักดีที่ยอมถวายหัวและเปลี่ยนความเศร้าโศกของชาวแคว้นฉินให้กลายเป็นความแค้นที่ฝังรากลึกรอคอยวันที่จะปะทุขึ้นมาเผาผลาญแคว้นจิ้นให้เป็นจุนรอยร้าวที่ช่องเขาเหยาไม่ใช่แค่รอยร้าวของหินผาแต่มันคือรอยร้าวของพันธมิตรที่ไม่มีวันสมานได้อีกต่อไปแคว้นจิ้นและแคว้นฉินที่เคยร่วมสาบานเป็นทองแผ่นเดียวกันบัดนี้ได้กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่จะทำสงครามล้างผลาญกันไปอีกนับ100 ปีและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงคู่อำนาจครั้งใหญ่ที่สุดในยุคชุนชิวครับก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกหากท่านผู้ฟังชื่นชอบศิลปะการเมืองจิตวิทยาผู้นำและการเชื่อดเฉือนที่ล้ำลึกใน EP นี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกกุนซือกันหน่อยนะครับว่าท่านคิดว่าการตัดสินใจปล่อยตัวแม่ทัพศัตรูของจิ้นเซียงกงเป็นความเมตตาหรือความโง่เขลากันแน่ ทุกความคิดเห็นของท่านคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ในการทำคลิปต่อไปครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปถอดรหัสกลยุทธ์ Trust Breaker ในช่วง Exclusive Analysis กันเลยครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับ ในมหากาพย์เลียดก๊กตอนนี้ เราได้เห็นการทรยศหักหลังที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมเลือดที่ช่องเขาเหยา ซึ่งหากเรามองผิวเผิน มันอาจจะเป็นเพียงแค่สงครามแย่งชิงดินแดนธรรมดา แต่ในมุมมองของนักบริหารยุทธศาสตร์และจิตวิทยาองค์กร เหตุการณ์นี้คือกรณีศึกษาชิ้นเอกของการทำลายความเชื่อใจ หรือที่เราเรียกว่า Trust Breaker ที่ส่งผลกระทบสะเทือนเลื่อนลั่น และมีราคาที่ต้องจ่ายแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ประเด็นแรกที่เราต้องนำมาถอดรหัสกันอย่างลึกซึ้งก็คือ จิตวิทยาของการใช้ความเชื่อใจเป็นอาวุธ ครับท่านผู้ฟัง ในโลกของการทำธุรกิจหรือการเมือง ความเชื่อใจหรือ trust ถือเป็นสกุลเงินที่มีค่ามหาศาลที่สุด แคว้นฉินและแคว้นจิ้นเคยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นถึงขั้นแต่งงานดองญาติกัน ฉินมู่กงใช้ความสัมพันธ์อันดีนี้เป็นเกราะกำบัง เพื่อรอคอยจังหวะเวลาที่แคว้นจิ้นอ่อนแอที่สุด นั่นคือช่วงเวลาแห่งการพัดแผ่นดินและไวยทุกข์ ในโลกธุรกิจยุคปัจจุบัน พฤติกรรมแบบฉินมู่กงคือภาพสะท้อนของคู่ค้าหรือพาร์ทเนอร์ที่ฉวยโอกาสครับ ลองนึกภาพบริษัทพันธมิตรที่ทำงานร่วมกันมานาน แต่วันหนึ่ง เมื่อบริษัทของคุณสูญเสียผู้ก่อตั้ง หรือกำลังเผชิญวิกฤตการปรับโครงสร้างภายใน พาร์ทเนอร์ที่เคยยิ้มแย้ม กลับแอบขโมยฐานลูกค้า แย่งทีมงานหลัก หรือเปิดตัวผลิตภัณฑ์มาแข่งเพื่อแย่งส่วนแบ่งการตลาดทันที การกระทำเช่นนี้อาจจะสร้างผลกำไรมหาศาลในระยะสั้น แต่ราคาที่ต้องจ่ายในระยะยาวนั้นมหาศาลยิ่งกว่าครับ เพราะเมื่อคุณถูกตราหน้าว่าเป็น Trust Breaker ไปแล้ว เครดิตของคุณจะพังพินาศ ไม่มีบริษัทไหนกล้าทำธุรกิจกับคุณอย่างสนิทใจอีกต่อไป ค่าใช้จ่ายในการทำสัญญาและป้องกันความเสี่ยงจะพุ่งสูงขึ้น และคุณจะสร้างศัตรูถาวรที่จะรอคอยวันแก้แค้นคุณไปตลอดกาล เหมือนที่แคว้นจิ้นผูกใจเจ็บ และจองล้างจองผลาญแคว้นฉินไปอีกนับร้อยปีครับ ประเด็นที่สองที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ ภาวะตาบอดเพราะอีโก้ และการละเลยเสียงเตือนจากฝ่ายบริหารความเสี่ยงครับ ท่านผู้ฟังคงจำได้ถึงฉากที่ฉินมู่กงตะคอกใส่ไปหลี่ซีและเจียนซูสองกุนซือชราผู้เปรียบเสมือนผู้บริหารระดับสูงฝั่ง Risk Management นี่คือปัญหาคลาสสิกของ CEO ที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน จนเกิดภาวะที่เรียกว่า confirmation bias หรือการเลือกฟังแต่ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของตนเอง ฉินมู่กงหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายในการเป็นเจ้าธิราชมากเกินไป จนมองเห็นแต่โอกาสที่หอมหวาน และเลือกที่จะฟังแต่เสียงสนับสนุนของบรรดาแม่ทัพหนุ่มที่กระหายผลงาน ผู้นำที่ถูกความโลภครอบงำมักจะมองคนที่มาเตือนสติว่าเป็นพวกโลกสวย ขี้ขลาด หรือเป็นตัวถ่วงความเจริญขององค์กร ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เสียงเตือนเหล่านั้นคือตะข่ายนิรภัยผืนสุดท้ายที่จะช่วยชีวิตองค์กรเอาไว้ การเพิกเฉยต่อคำเตือนของคนทำงานที่มีประสบการณ์ สุดท้ายก็คือการส่งพนักงานนับหมื่นคนไปตายฟรีๆที่ช่องเขาเหยานั่นเองครับ ประเด็นที่ 3 ที่เราต้องขยี้กันต่อ คือศิลปะการปั่นป่วนทางอารมณ์ และความเมตตาที่ผิดเวลาของจิ้นเซียงกงครับ การปรากฏตัวของฮู้หยินเหวินอิงที่เข้ามาขอชีวิตสามแม่ทัพแคว้นฉิน คือสุดยอดของการใช้จิตวิทยาเพื่อผลประโยชน์แอบแฝง นางอ้างเรื่องสันติภาพและภาพลักษณ์ของแคว้นจิ้น แต่ลึกๆแล้ว นางทำไปเพื่อปกป้องคนของแคว้นเกิดตนเอง จิ้นเซียงกง กษัตริย์หนุ่มที่เพิ่งขึ้นครองราชย์ตกหลุมพรางทางอารมณ์นี้อย่างจัง พระองค์อยากจะดูเป็นผู้นำที่ใจกว้างและมีเมตตาธรรม แต่การปล่อยเสือกลับเข้าป่านั้นคือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงที่สุด ในโลกของการบริหารองค์กร
นี่เปรียบเสมือนการที่คุณจับได้ว่าผู้บริหารระดับสูงทุจริตหรือแอบขโมยข้อมูลความลับของบริษัทไปให้คู่แข่ง แต่แทนที่คุณจะดำเนินคดีให้เด็ดขาด คุณกลับยอมปล่อยตัวเขาไปเงียบๆเพียงเพราะไม่อยากให้เป็นข่าวเช้าหรือเพราะเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าๆ ผลลัพธ์ก็คือ คนผิดเหล่านั้นจะกลับมาเป็นหนามยอกอก กลับมาทำลายองค์กรของคุณด้วยข้อมูลที่เขามี และที่สำคัญที่สุด มันจะทำลายขวัญกำลังใจของพนักงานที่จงรักภักดี อย่างขุนพลเซียนเจิ่นที่ทุ่มเททำงานแทบตาย แต่กลับเห็นคนผิดลอยนวลไปต่อหน้าต่อตาครับ และประเด็นสุดท้ายซึ่งถือเป็นสุดยอดบทเรียนไฮไลท์ของตอนนี้เลยก็คือ วิชาบริหารวิกฤตขั้นสูงสุด หรือ Extreme Ownership ของฉินมู่กงครับท่านผู้ฟัง แม้ฉินมู่กงจะเป็นผู้นำที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ดื้อรั้นจนทำให้กองทัพพินาศแต่เราต้องยอมรับในความเป็นผู้นำในยามวิกฤตของพระองค์ครับ ลองจินตนาการดูสิครับ หากเป็นผู้นำที่อ่อนแอหรือเห็นแก่ตัว เมื่อแม่ทัพรบแพ้กลับมา สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำคือการหาแพะรับบาป พวกเขาจะสั่งประหารแม่ทัพทั้ง3คนนั้นเพื่อรักษาหน้าตาของตนเอง และโยนความผิดทั้งหมดให้ลูกน้อง แต่ฉินมู่กงกลับเลือกทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง พระองค์สวมชุดขาวไปยืนรอรับลูกน้องที่ริมแม่น้ำร้องไห้ขอโทษและประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นความผิดของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวที่ดื้อรั้นไม่ฟังคำเตือน การกระทำเช่นนี้คือการซื้อใจคนขั้นเทพครับท่านผู้ฟัง ในพริบตาเดียว ชินมู่กงสามารถเปลี่ยนความรู้สึกผิดและความอับอายของแม่ทัพทั้ง3ให้กลายเป็นความจงรักภักดีแบบถวายหัว พวกเขาพร้อมที่จะทำงานหนักขึ้นเป็น100 เท่า ยอมตายแทนได้เพื่อหาโอกาสล้างอายและตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณนี้ บทเรียนนี้สะท้อนให้เห็นว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ผู้นำที่ไม่เคยตัดสินใจพลาด แต่คือผู้นำที่กล้าออกมายืดอกรับความผิดพลาดนั้นอย่างลูกผู้ชาย เมื่อทีมล้มเหลวเพราะนโยบายของคุณ จงอย่าลังเลที่จะเอาตัวเข้าบังกระสุนแทนลูกน้อง เพราะการรับผิดชอบอย่างแท้จริงนี่แหละครับ คือกาวใจที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะผนึกกำลังองค์กรให้ลุกขึ้นยืนหยักได้ใหม่อีกครั้งอย่างสง่างาม และทั้งหมดนี้ก็คือ มหากาพย์เลียดก๊ก EP 11 ความแค้นระหว่างแคว้นจิ้นและแคว้นฉินได้ถูกสลักลงบนแผ่นหินแห่งประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งเกินกว่าจะลบเลือน ในขณะที่แผ่นดินจงหยวนกำลังระอุไปด้วยไฟแค้น การเมืองภายในของแต่ละแคว้นก็เริ่มทวีความเข้มข้นขึ้น เมื่อบรรดาขุนนางเริ่มเรืองอำนาจเหนือกว่ากษัตริย์ การเชือดเฉือนคมคายและเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองในแคว้นจิ้นกำลังจะถึงจุดเดือด เมื่อ2 ยอดขุนพลผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค เจ้าตุนและสื่อหุ้ยต้องมาประชันปัญญาและบารมีกัน กลยุทธ์การดึงตัวบุคลากรระดับมันสมองหรือ Headhunting ในยุคโบราณจะล้ำลึกและดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดในมหากาพย์เลียดก๊กตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ